เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 108 ร่ำรวยแบบเงียบๆไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรและคนอื่นจะพูดขบขันว่าตนเองขาดแคลนเงินเช่นไรเจ้าเหวินเทาก็ยังคงใช้ชีวิตน้อยๆของตัวเองต่อไปตอนที่ไม่สะดวกออกไปค้าขายข้างนอกเขาก็คลุกตัวปรนนิบัติภรรยาของเขาอยู่ในบ้านรอจนท้องฟ้าสดใสได้2-3 วันหิมะบนท้องถนนถูกกดทับมากๆจนเป็นทางรถแล้วเขาจึงออกไปวิ่งรถกับเย่หมิงเป่ยอีกครั้งนี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วแต่ละบ้านจึงหยุดใช้โม่หินบดอาหารแห้งถึงเวลาทำเต้าหู้แล้วผู้คนในตอนนี้ต่างก็พึ่งพาตนเองถ้าตนเองสามารถทำเองได้ก็จะไม่ยอมจ่ายเงินซื้อเด็ดขาดการทำเต้าหู้ก็เช่นกันต้มถั่ว10 กว่าช่างเพื่อทำเต้าหู้1 องค์สามารถรับประทานได้ถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้านอกจากทำเต้าหู้แล้วยังต้องซักเสื้อผ้าทำความสะอาดครั้งใหญ่เตรียมกลอนคู่กว้าเฉียน1และอื่นๆอีกพี่รองเจ้ารับผิดชอบกว้าเฉียนในบ้านในทุกๆปีเขาจะเป็นคนแกะสลักด้วยเครื่องมือขนาดเล็ก1 ชุดที่ทำขึ้นมาเองซื้อกระดาษหลากสีสันมาเล็กน้อยนำมาเย็บเข้าด้วยกันตอกลงบนแผ่นไม้ใช้เวลาไม่กี่วันก็สามารถแกะสลักออกมาได้แล้วปีนี้แยกบ้านแล้วพี่3 เจ้าต้องแกะสลักเองพี่4 เจ้าและเจ้าเหวินเทาไปซื้อกระดาษกว้าเฉียนมาให้พี่รองเจ้าช่วยทำให้ส่วนกลอนประตูคู่ก็ให้เจ้าเหวินจื้อและพ่อของเขาเขียนด้วยกันตระกูลเจ้าของพวกเขา2 พ่อลูกต่างก็เป็นคนมีวัฒนธรรมทั้งคู่เขียนตัวอักษรผู้กันจีนได้ไม่เลวเลยมีคนนำกระดาษสีแดงไปหา2 พ่อลูกเพื่อให้เขียนและตัดให้บางคนก็ตัดไว้ดีแล้วแต่ให้ช่วยเขียนให้เย่ชูเองก็เขียนตัวอักษรผู้กันจีนเป็นเธอเขียนได้ไม่เลวเลยจึงอยากเขียนด้วยตัวเองเจ้าเหวินเทาตกตะลึงภรรยาของเขาวาดรูปเป็นทั้งยังเขียนตัวอักษรผู้กันจีนได้ด้วยเก่งขนาดนี้เลยเหรอเย่ชูมองเขาด้วยรอยยิ้มในตาคู่นั้นมีความอ่อนโยนเป็นอย่างยิ่งเจ้าเหวินเทาไม่ค่อยเข้าใจว่าเพราะเหตุใดภรรยาของทำสายตาแบบนี้คืออะไรกันมีบางครั้งภรรยาของเขาก็มองเขาแบบนี้ราวกับว่ามองทะลุเขาเพื่อมองว่าเขาเป็นคนอย่างไรได้ภรรยาพูดยังไงก็ทำตามนั้นผมซื้อกระดาษแดงกลับมาแล้วถ้าไม่พอคุณก็บอกได้นะผมจะไปซื้อมาให้อีกเจ้าเหวินเทาเกิดภรรยาที่ดูคล้ายกับจะปลิวไปพร้อมกับลมได้ทุกเมื่อขณะกล่าวปลอบใจเย่ชูเอ็นตัวพิงเหวินเทาการเขียนอักษรและวาดด้วยผู้กันจีนของเธอเป็นสิ่งที่ผู้ชายคนนี้สอนทั้งหมดแต่ผู้ชายคนนี้กลับจำอะไรไม่ได้เธอจึงแอบรู้สึกเจ็บปวดเย่ชูเก็บความรู้สึกเรียบร้อยแล้วกล่าวว่าไม่เป็นไรกลอนคู่ไว้ให้เป็นหน้าที่ฉันก็พอแล้วค่ะเจ้าเหวินเทาเห็นว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรสำหรับภรรยานี่ก็อาจจะเป็นเพราะอารมณ์แปรปรวนที่ผู้หญิงตั้งครรภ์อาจจะมีพี่สาวใหญ่และพี่สาว5ก็เคยพูดแล้วว่าตอนที่ภรรยาตั้งครรภ์ต้องปลอบใจเธอเยอะๆตอนตั้งครรภ์อารมณ์จะขึ้นลงไม่แน่นอนนั่นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้ดังนั้นเมื่อเห็นว่าภรรยาอารมณ์ดีแล้วเขาจึงยิ้มแย้มและไปทำงานของตัวเองเย่ชูตัดกระดาษแดงเองจากนั้นหยิบผู้กันและหมึกออกมาตอนที่เธอถือผู้กันอยู่นั้นก็ได้ตกอยู่ในภวังค์ราวกับทะลุมิติการเวลากลับไปในห้องตำราที่มีกลิ่นอายของความเป็นยุคโบราณนั้นอีกครั้งครั้นเงยหน้าขึ้นก็พบต้นเหมยแห่งเหมนตรีดูยืนต้นท่ามกลางหิมะนอกหน้าต่างเบ่งบานโดยไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดนอกจากนี้ยังมีองค์ชายและสหายของเขากำลังนั่งดื่มสุราจิบชาอยู่พูดคุยกันอย่างสนุกสนานอดไม่ได้ที่จะจรบผู้กันเขียนไปว่าแขกเรือมาเยือนมิขาดสายจอกสุราจิบมิหมดจอก2ปีใหม่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วตลาดนัดสุดท้ายของปีเก่าถูกเรียกว่าการรวมตัวของบุรุษจอมขี้เกียจความหมายก็คือคนที่ขยันได้ซื้อของปีใหม่ที่ควรซื้อไปตั้งนานแล้วเหลือก็แค่บุรุษจอมขี้เกียจที่ลากเวลามาจนถึงตลาดนัดสุดท้ายเป็นเพราะบุรุษขี้เกียจมีจำนวนน้อยดังนั้นตลาดนัดแหล่งสุดท้ายจึงแทบไม่มีอะไรเลยลืมซื้อของอะไรปีที่แล้วก็ปล่อยไปตามนั้นส่วนปีนี้มีเจ้าเหวินเทาอยู่จึงเจอแหล่งซื้อแล้วขาดเหลืออะไรก็มาถามได้เจ้าเสี่ยวลิ่วนายมีเกลือไหมพี่เจ้าหกมีผงพริกควาเจียวไหมเจ้าหนูตระกูลเจ้านายเอากระดาษแดงเข้ามาหรือเปล่ามีประทัดคู่ไหมผมเปียล่ะนายมียางมัดผมสีแดงไหมฉันยังขาดกระดาษเหลืองมีหรือเปล่าเด็กผู้ชายอ้วนอุ้มปลาตัวใหญ่มีไหมเยี่ยมเลยเห็นเจ้าเหวินเทาเป็นตลาดนัดเสรีไปเสียแล้ว
เจ้าเหวินเทาต้อนรับลูกค้าอย่างมีความสุขอันที่จริงของที่หมู่บ้านต้องการเขามีทั้งหมดเขาทำงานนี้ทั้งทีถ้าแม้กระทั่งของที่คนในหมู่บ้านเหล่านี้ต้องการยังมีไม่ครบเขายังจะทำการค้าขายไปทำไมเขากลัวว่าจะรบกวนภรรยาจึงย้ายของไปไว้ที่บ้านของคุณพ่อและคุณแม่เจ้าและทำการต้อนรับคนที่มาณที่แห่งนี้หลังจากขายของให้บรรดาบุรุษจอมขี้เกียจที่มารวมตัวกันตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเขาได้เงินมา100กว่าหยวนนอกจากคนในหมู่บ้านก็ยังมีหมู่บ้านข้างเคียงด้วยถึงอย่างไรที่นี่ก็ใกล้กว่าตลาดนัดอากาศหนาวทนนอนลื่นเดินทางมาที่นี่ยังได้ผิงเตาไฟคุยเล่นเรื่อยเปื่อยได้นั่งบนเตียงเตาร้อนๆค่อยๆเลือกของตลาดนัดนั้นเป็นที่เปิดโล่งอากาศแบบนี้ไปซื้อของช่างทุกทรมานช่วง2-3 วันมานี้คุณพ่อเจ้าและคุณแม่เจ้าได้รับประทานไม่หยุดเพราะมีคนมาหาอย่างต่อเนื่องถ้าเจ้าเหวินเทาอยู่ที่นี่พวกเขาก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะเขาจะเป็นคนแนะนำเองแต่บางครั้งเจ้าเหวินเทาก็ยังต้องส่งของพวกเขาจึงต้องดูให้ตอนแรกเจ้าเหวินเทาเก็บของไว้ในบ้านมากขนาดนี้2 สามีภรรยาชราก็แอบรู้สึกกังวลว่าจะขายไม่ออกและเก็บทิ้งไว้จนฝุ่นเกาะหน้าไม่เท่าไรหรอกที่สำคัญคือของเหล่านี้คือเงินทั้งนั้นเลยนะแต่เทียบกับคนที่เดินทางมาเรื่อยๆคนนี้1อย่างคนนั้น2อย่างมองแบบนี้แล้วของก็ยังไม่ได้มากพอเท่าไรเลยถึงอย่างไรพรุ่งนี้ก็จะปีใหม่แล้วจำนวนเท่านี้ก็ถือว่าพอดีในตอนค่ำเจ้าเหวินเทาหิ้วของที่เหลือกลับมาที่บ้านหลังเล็กของตัวเองเพื่อคำนวณบัญชีกับภรรยานี่เป็นรูปภาพปีใหม่ที่เก็บไว้ให้พวกเราเด็กชายอวบอ้วนเจ้าเหวินเทาคลี่รูปภาพปีใหม่ออกมา2 ใบบนนั้นมีเด็กตัวผู้ชายตัวอ้วนกำลังอุ้มปลาตัวใหญ่สีสันสดใสมากมองแล้วน่ายินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่งเย่ฉูคลี่อีกภาพออกมากล่าวเคล้ารอยยิ้มทำไมถึงเหลือไว้เหมือนกัน2 แผ่นล่ะคะทำไมไม่เอาเทพเจ้าแห่งโชคลาภกลับมาจริงเหรอไหนผมดูหน่อยเมื่อเจ้าเหวินเทาได้มองก็เป็นเช่นนั้นจริงๆไม่รู้ใครเลือกภาพแล้วเลือกภาพแบบเดียวกันมาให้ผม2 แผ่นเย่ชูหัวเราะดูของชิ้นอื่นสิมีอะไรอีกไหมเจ้าเหวินเทานำของมาวางลงบนเตียงเตาแต่ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วสาหร่าย1 ม้วนประทัดคู่2 ม้วนประทัดแขวนขนาดเล็ก1 เส้นนอกจากนี้ยังมีเกลืออีก2 ถุงและผงพริกควาเจียวอีก2 ห่อดูเหมือนว่าการค้าจะดีจนน่าตกใจเลยนะคะเย่ชูยิ้มเธอเองก็เห็นแล้วว่าสามีของเธอนำของกลับมามากขนาดไหนเจ้าเหวินเทาถอนหายใจกล่าวว่าผมเองก็บอกพ่อกับแม่ไปแล้วบอกว่าอย่าขายทั้งหมดให้พวกเราเหลือไว้ใช้ตอนปีใหม่สักหน่อยพวกเขาก็จริงๆเลยขายจนหมดเกลี้ยงพ่อกับแม่ช่วยคุณขายของคุณก็ยังจะบ่นอีกเย่ชูกรอกตาใส่เขาพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มผมรู้หน้าแล้วพวกเราจะกินอะไรตอนข้ามปีล่ะเจ้าเหวินเทาถอนหายใจคุณยังพูดว่าจะกินอะไรอีกเหรอคะเย่ชูกล่าวห้องใต้ดินยังมีผักอีกตั้งเยอะแยะขนาดนั้นไหนจะเนื้อแก่เนื้อหมูจำนวนมากที่พี่สะพ้าย3ให้ฉันมาไข่ไก่ก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะคุณยังพูดว่าจะกินอะไรตอนข้ามปีอีกดีล่ะได้ฟังแบบนี้แล้วปีใหม่นี้ของเราก็คงฉลองกันได้ไม่เลวเลยเจ้าเหวินเทายิ้มนับเงินเถอะค่ะเย่ชูกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าเหวินเทาแย้มยิ้มหยิบเงินออกมาจากนั้น2 สามีภรรยาก็เริ่มนับเงินเจ้าเหวินเทาเองก็รู้ดีว่าขายของออกไปมากขนาดนั้นย่อมได้เงินอยู่แล้วไม่นับก็ยังไม่รู้แต่พอได้นับก็ตกใจจนสะดุ้งโหยงหักเงินทุนที่นำของมาเขาได้กำไรมากถึง160.53 หยวนเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเย่ชูรู้สึกเหนือความคาดหมายเยอะขนาดนี้เลยล่ะเจ้าเหวินเทายิ้มแฉ่งกล่าวว่าพี่สะพ้าย3สมกับที่เป็นนักศึกษาจริงๆนี่เป็นไปตามคำพูดนั้นของหล่อนจริงๆกำไรน้อยแต่เน้นขายปริมาณมากใครจะไปคิดว่าของเล็กน้อยนี้จะทำให้เขาทำเงินได้มากขนาดนี้ภายในระยะเวลาแค่นี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องเฉินไทยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ